คิดว่ามาแอนตาร์กติกาคนเดียวจะดีขนาดนี้ขั้วโลกใต้ทวีปที่ไม่เคยคิดว่าจะมาเที่ยวได้มันคือดินแดนสุดท้ายที่มนุษย์ค้นพบแผ่นดินที่อยู่ใต้หิมะหนากว่า4 กิโลเมตรถึงขั้วโลกเข้าไปแล้วI'm gonna jump into Antarctica ดินแดนที่มนุษย์ไม่ถึง 1% เคยมาเหยียบและเราจะนั่งเรือสำรวจเป็นเวลาเกือบเดือนไปกับคนแปลกหน้าและนักวิจัยเพื่อไปทำความรู้จักดินแดนที่ผู้คนจำนวนมากย่อมสละชีวิตเพื่อที่จะพิสูจน์ว่ามันมีอยู่จริงนี่คือการเดินทางไปยังน่านน้ำที่อันตรายและห่างไกลที่สุดในโลกไปเจอกับธรรมชาติที่แทบจะไม่เคยถูกสัมผัสโดยใครไปเห็นสัตว์นับล้านๆใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสระเรือที่ดำโดยนักชีววิทยาพาเราไปเจอสัตว์หายากเยอะแยะไปหมดเลยทั้งคิงเพนกวินเหมือนอยู่นกเหมือนกันนะวาฬเป็นร้อยโลมาโลกใต้ทะเลลูกแมวน้ำไม่เคยได้เห็นสัตว์อยู่กับธรรมชาติเยอะแยะขนาดนี้มาก่อนเลยเราทั้งวาดรูปจดบันทึกเขียนหนังสือเพื่อที่จะจดจำทุกอย่างและนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของการเดินทางรอบโลกไม่น่าเลือกที่นี่เป็นที่แรกเลยไม่รู้ที่อื่นจะสวยสู้ได้ไหมอ่ะได้เวลามาทำความรู้จักทวีปที่แสนสวยแต่ก็สุดจะอันตรายที่นี่แล้ว Terra Australis Incognita แปลตรงตัวว่าดินแดนทางใต้ที่มีมั้งแต่ก็ไม่แน่ใจและนั่นคือชื่อที่ผู้คนเรียกหรือปรากฏบนแผนที่มาตลอดจนถึง300 กว่าปีก่อนคนกลุ่มแรกที่สงสัยว่าแอนตาร์กติกามีอยู่จริงคือชาวกรีกโบราณพวกเขาชอบความสมมาตรถ้ามีขาวก็ต้องมีดำถ้ามีแผ่นดินทางเหนือก็ต้องมีดินแดนทางใต้ชาวกรีกใช้การสังเกตและคณิตศาสตร์รู้ตั้งนานแล้วว่าโลกเรามีทรงกลมถึงจะมีช่วงหนึ่งคนเชื่อว่าโลกแบนก็ตามแต่เราจะไม่พูดถึงมันในตอนนี้เพราะว่ามีคนจำนวนมากเชื่อและยอมทิ้งชีวิตเพื่อพิสูจน์คณิตศาสตร์ของชาวกรีกมีภาพหนึ่งอยากให้คุณดูภาพนี้เป็นภาพที่ไม่มีใครที่ถ่ายรูปนี้เสร็จแล้วได้รอดชีวิตกลับมาเลยซึ่งเป็นภาพที่ค่อนข้างเศร้านะคะนี่เป็นภาพของนักสำรวจชาวอังกฤษที่พยายามที่จะมาถึงแอนตาร์กติกาเป็นทีมแรกแต่ว่าถูกตัดหน้าด้วยทีมประเทศนอร์เวย์ที่มีการใช้หมาและเทคโนโลยีที่ดีกว่ามาถึงก่อนแถมโชคร้ายไม่ได้มาถึงก่อนแล้วยังบังเอิญว่าปีนั้นเป็นปีที่สภาพอากาศเนี่ยรุนแรงแปรปรวนมากกว่าปกติทำให้ฤดูหนาวเนี่ยหนาวมากพวกเขาก็เลยทั้งไม่มีกำลังใจและทั้งเจออากาศแย่ก็เลยทำให้การเดินทางกลับไม่สำเร็จนะคะใช่ที่เราให้ดูภาพนี้เพราะว่าเวลาที่เราเล่าเรื่องแอนตาร์กติกาเราจะได้ฟังเรื่องของคนที่เป็นนักสำรวจที่สำรวจสำเร็จเยอะมากๆแต่ว่ากว่าจะมีคนเราเนี่ยมันมีคนที่ล้มเหลวเยอะมากๆเลยแล้วเราอยากเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพราะเราอยากให้คุณรู้สึกเหมือนที่เรารู้สึกว่าการได้มาแอนตาร์กติกามันไม่ใช่ที่มาง่ายเลยแม้กระทั่งในยุคที่เทคโนโลยีพวกเราดีมากๆแล้วเราวางแผนจะเดินทางรอบโลกภายใน99 วันก็เลยคิดว่าทวีปที่อยู่ใต้สุดของโลกฟังดูเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเราโชคดีมาทางเรือลำสุดท้ายของปีนี้เพราะว่าต่อจากนี้แอนตาร์กติกาจะเข้าสู่หน้าหนาวและจะไม่มีเรือลำไหนแล่นไปในแอนตาร์กติกาตอนหน้าหนาวแบบนั้นด้วยการจองแบบฉุกละหุกเราก็เลยได้มากับเรือสำรวจวิจัยกึ่งท่องเที่ยวไม่อยากจะเชื่อว่าได้ขึ้นมาอยู่บนเรือลำนี้จริงๆแบบตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาแบบนี่เป็นสิ่งที่เราออฟเซสนึกออกป่ะแบบว่าพยายามจองพยายามนั่นนี่นู่นแล้วก็ไม่คิดเลยว่าจะได้ขึ้นมาจริงๆเราตอนนี้ตื่นเต้นจนไม่รู้ว่าจะตื่นเต้นเรื่องอะไรแบบมันตื่นเต้นไปหมดทุกเรื่องเลยเราอยากเห็นวาฬเห็นเพนกวินอยากเห็นหิมะน้ำแข็งเยอะๆอยากรู้ว่าเรือลำนี้มันจะทำงานยังไงนี่ขนาดเลยยังไม่ออกยังตื่นเต้นขนาดนี้เลยเพราะว่าเราอยากเห็นวิวโมเมนต์ตอนที่เรือมันออกเราว่าเราพบรักที่แอนตาร์กติการักธรรมชาติที่อยู่รอบตัวประสบการณ์ที่เกิดขึ้นผู้คนที่ได้เจอแสงพระอาทิตย์ตอนเช้าแล้วก็พระอาทิตย์ตกตอนเย็นในทุกๆวันเสียงคลื่นกระทบเรือหน้าต่างที่วิวไม่เคยซ้ำกันเลยสักวันเดียวนี่เป็นคืนแรกของการนอนในเรือไปแอนตาร์กติกาของเรานะคะวันนี้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขมากอากาศมันเฟรชมากแบบข้างนอกอากาศดีมากๆแล้วก็ข้างในมันก็มีฮีตเตอร์ทำให้มันไม่หนาวนะคะ
กอดไว้กอดไว้โอเคว้าวดูคนพวกนั้นดูพระอาทิตย์ขึ้นสิสวยจังมอร์นิ่งค่ะทุกคนตอนนี้6 โมงเช้าพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น3 องศาข้างนอกแล้วก็คนส่วนใหญ่ยังไม่ตื่นแต่ว่าเราอยากพาทุกคนเดินดูเรือแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะผ่านจุดที่เป็นจุดที่คลื่นลมจะแรงที่สุดในการเดินทางที่ชื่อ Drake Passage เราก็เลยคิดว่าเราจะรีบตื่นเช้ามากินข้าวเช้าก่อนแล้วแบบเผื่อมันจะมีเวลาย่อยนิดนึงตอนที่มันแบบเราเดินดูเรือไปรอบนึงแล้วเราตัดสินใจแล้วว่าตรงเนี้ยเป็นแอเรียที่เราชอบที่สุดเพราะว่าข้างหลังเราคือไลบรารีใช่ไหมคะส่วนตรงนี้คือตู้กดกาแฟที่มีกาแฟ24 ชั่วโมงพอเดินมาตรงนี้ก็จะเป็นชั้นหนังสือแล้วก็พวกแบบตู้เก็บบอร์ดเกมอะไรอย่างนี้เพราะว่านี่เราเพิ่งออกมาแค่ประมาณ6 ชั่วโมงก็คือสัญญาณเน็ตสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีแล้วโอเคนี่คือห้องที่เราอยู่บนเรือไปอันทาร์กติกานะคะก็คือห้องอ่ะกว้างประมาณ2 เมตรแล้วก็ยาวประมาณ3 เมตรได้มีเตียงนอน2 เตียงแล้วก็มีเตียงซ่อนอยู่อีก2 เตียงแล้วก็มีโต๊ะเขียนหนังสือที่มีตู้ปลั๊กห้องน้ำเล็กๆตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้าเล็กๆค่ะ That's about it This is my Antarctica cruise tour roomมาพูดเรื่องเรือลำนี้ดีกว่าเรือลำนี้นะคะเป็นเรือ expedition ship หรือว่าเป็นเรือสำรวจวิจัยซึ่งจุดประสงค์หลักของมันก็คือโอเคพาคนมาเที่ยวด้วย5 กลุ่มนักวิจัยมาทำวิจัยด้วยแล้วคนที่มาเที่ยวบนเรือเนี้ยจะมีส่วนร่วมในการช่วยทำงานวิจัยด้วยเราก็จะต้องช่วยกันถ่ายรูปแล้วก็สังเกตตอนนี้น้ำแข็งมีลักษณะเป็นยังไงช่วงนี้เพนกวินน้อยกว่าช่วงที่แล้วไหมนั่นนี่นู่นและทุกๆวันนี้ก็จะมีเลคเชอร์เกิดขึ้นมีงาน Citizen Science ให้ทำเยอะแยะเช่นสำรวจนกสำรวจสาหร่ายสำรวจวาฬแต่ว่าอันที่เราชอบที่สุดคือตามหา Colossal Squid ระหว่างทางเราเห็นซากเรือแตกถูกทิ้งเต็มไปหมดก็เลยถามกัปตันว่าทำไมถึงเลือกมาขับเรือในน่านน้ำอันตรายแบบนี้ I could become a fisherman or I could do this where I mean this is a more stable environment of course as fishing is depending on getting how you can say quotas and all of that systems and I decided to have more stable life so came to sea and joined the merchant navy ถึงกัปตันจะบอกว่านี่คืองาน stable แต่น่านน้ำที่นี่ไม่มีความ stable เลยแม้แต่นิดเดียวมีอยู่วันหนึ่งที่เรือต้องแล่นหนีพายุที่แรงเท่าทอร์นาโดให้ทันตรงที่เรากำลังอยู่ตอนนี้นะคะเรียกว่า Drake Passage ซึ่งมันเป็นบริเวณที่คลื่นลมแรงมากๆมันอยู่ตรงใต้อาร์เจนตินาแล้วก็ต่อไปยังแอนตาร์กติกานะคะเนื่องจากตรงนี้เป็นจุดที่คลื่นลมแรงมากๆแล้วเรือลำนี้ต้องผ่าน Drake Passage จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เขาแนะนำให้ผู้โดยสารน่ะกินยาแก้เมาเรือแล้วก็ไปอยู่ในจุดที่มันนั่งสบายๆแต่ว่าฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอหลังขับผ่านพายุมาหลายวันเช้าวันหนึ่งเราก็ตื่นมาเราได้เห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตวันนี้ตื่นมาแล้วแล้วหน้าต่างมีภูเขาน้ำแข็งถึงขั้วโลกใต้แล้วเรายืนอยู่ตรงนั้นมันเย็นมันบริสุทธิ์มันอยากหายใจเข้าไปให้ทั่วปอดเพราะมันไม่เหมือนอากาศอื่นที่เราเคยเจอแบบตอนเช้านี้ตื่นมาบนดาดฟ้าเรือก็คือมีน้ำแข็งเกาะแล้วก็รอบๆเต็มไปด้วยภูเขาน้ำแข็งแล้วคนก็เลยตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันเยอะเลยเพราะว่าเขาบอกว่าตรงนี้คือเป็นจุดที่เป็นเมนแลนด์แอนตาร์กติกาละนี่คือแบบเราถึงวิ่งมาจริงๆจังๆแล้วนะนี่คือแผ่นดินใหญ่แล้วนะสวยมากอากาศชื้นมากอีกแล้วเรารู้สึกว่าเราพูดเรื่อง
อากาศสดชื่นทุกครั้งแต่แบบอยากให้สัมผัสอากาศตรงนี้จริงๆอะว่าแบบมันสดชื่นมากมันเฟรชมากนี่เป็นครั้งแรกที่เราจะได้ออกจากเรือไปผจญภัยเรือลำใหญ่ก็จะทิ้งสมอในขณะที่พวกเราก็จะนั่งเรือลำเล็กที่เรียกว่าโซเดียกออกไปเจ้าโซเดียกลำเล็กๆพวกนี้พาเราวิ่งผ่านน้ำแข็งเข้าไปให้เราสัมผัสแอนตาร์กติกาใกล้ชิดเข้าไปอีกในโคโลนีเพนกวินในแอนตาร์กติกาแล้ว so fun so beautiful there's so many penguins I'm doing the penguin walk for the safety เวลาเพนกวินเดินอ่ะมันไม่ได้เดินมั่วๆนะมันจะมีเพนกวินไฮเวย์หรือเหมือนเป็นทางที่มันเดินกันบ่อยๆกรุยทางเอาไว้เหมือนเวลาหมดเดินตามกันอ่ะทำเอาไว้แล้วมันก็จะเดินตอนนั้นเร็วมากเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเผื่อมีคนไปขวางหรือว่าแบบมีใครไปเหยียบอะไรเงี้ยมันก็จะเลิกเดินบนหาดนี้แอบกลิ่นเหมือนร้านซูชิหน่อยๆเพราะว่าเพนกวินมันเป็นนกมันก็เนาะพอมันเยอะๆมันก็จะมีกลิ่นนกแล้วก็กลิ่นพวกแบบซากปลาซากอะไรที่มันกินถ้าถามว่ากลิ่นดีไหมก็เค็มๆไม่ได้ถึงกับเหม็นแต่อึบเค็มๆครับอันนี้คือเสบียงที่เขาเอามากองไว้แบบว่าเผื่อเกิดพายุหรืออะไรแล้วเราติดอยู่ตรงเนี้ยก็จะมีของพออยู่ได้แบบวัน2 วันอันนี้คือกระดูกวาฬนะคะจริงๆหาดเนี้ยน่าจะเคยมีการล่าวาฬมาก่อนเพราะว่าคนสมัยก่อนเอากระดูกวาฬไปใช้ทำอะไรเยอะแยะเลยมีการสันนิษฐานว่าคนกลุ่มแรกที่หาแอนตาร์กติกาเจออาจจะเป็นนักล่าวาฬและแมวน้ำแต่พวกเขาไม่เปิดเผยแหล่งขุมทรัพย์ของเขาต่อมาเมื่อแอนตาร์กติกาเป็นที่รู้จักก็เหมือนเป็นสัญญาณให้บริษัทต่างๆเข้ามาล่าวาฬและแมวน้ำในนี้อย่างเป็นระบบเกาะที่เราเหยียบอยู่ตอนนี้ Deception Island เป็นเกาะที่มีภูเขาไฟที่ยังแอคทีฟอยู่ในแอนตาร์กติกาด้วยภูมิประเทศที่เป็นหาดสีดำล้อมรอบด้วยภูเขาทำให้ลมไม่แรงเหมาะกับการจอดเรือเลยมีการสร้างทั้งโรงงานและหม้อต้มวาฬหลายแสนตัวถูกล่าและนำมาชำแหละที่นี่แต่ว่าโรงงานนี้ก็หยุดทำงานไปเพราะว่ามีแผ่นดินไหวแล้วก็ภูเขาไฟระเบิดแล้วก็มีคนเสียชีวิตเยอะแล้วเหมือนฟาซิลิตี้มันเสียหายจนกระทั่งใช้งานอีกไม่ได้เขาเลยเลิกซึ่งถือเรื่องดีในความเห็นเรานะแต่มนุษย์ก็ดูจะได้บทเรียนจากการทำลายธรรมชาติแอนตาร์กติกาจึงเป็นทวีปที่ไม่ได้เป็นของประเทศใดประเทศหนึ่งแต่หลายๆประเทศลงนามด้วยกันว่าจะรักษาธรรมชาติที่นี่ถึงน้ำจะลึกแต่มองลงไปเนี่ยใสแจ๋วแต่ท่ามกลางทะเลกว้างใหญ่ที่นี่เป็นแหล่งน้ำจืดของโลกกว่า 70% หยิบน้ำแข็งขึ้นมากินก็คือน้ำจืดเลยอะกินขั้วโลกไปแล้วนอกจากแหล่งน้ำจืดแล้วออกซิเจนกว่าครึ่งที่เราหายใจในโลกนี้ก็มาจากทะเลแล้วทะเลนี้ก็เลี้ยงดูสัตว์มากมายนั่นแมวน้ำเวอร์เทอร์ซิลชิลอยู่บนก้อนน้ำแข็งเล่นๆและนี่แมวน้ำเลปเพิร์ดซิลที่หายากว่ายน้ำวนเป็นโดนัทเพื่อชวนให้เรือที่มันคิดว่าเป็นสัตว์ตัวเล่นกับมันเราไม่เคยได้อยู่ใกล้สัตว์ป่าแค่เอื้อมมือแบบนี้มาก่อนเลยวันนี้เป็นวันที่6ของการเดินทางซึ่งวันนี้จะมีสิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นได้แค่ครั้งเดียวในชีวิตเรานะคะก็คือการ polar plunge คือการกระโดดลงไปในน้ำเย็นที่แอนตาร์กติกาค่ะซึ่งมันจะเกิดขึ้นได้แค่ครั้งเดียวเพราะว่าวันที่6ของการเดินทางเนี่ยเป็นวันเดียวที่เราจะอยู่ที่แผ่นดินใหญ่ของทวีปแอนตาร์กติกาและเหตุผลคือเราว่ามันคงเย็นมากจนกระทั่งเราโดดไปแล้วเราคงไม่กลับมาโดดอีกแล้วคุณรู้จักเราดีพอที่จะรู้ว่ายังไงเราก็โดดขนาดไม่ได้โดดอะแกยืนดูอยู่เฉยๆยังหนาวเลยเราดีน่าจะหมดแล้วเนี่ยตอนโดดจะเป็นยังไงเนี่ยรีบโดดดีกว่าจะได้ขันกว่า Oh, it's already cold here. It's fucking freezing. I'm gonna jump into Antarctica. Yeah, okay. 1, 2. Fuck! Oh! Can I have a vodka shot now?
Oh God, oh no, I did it. It's not that bad though. And I don't know, I'm really hot right now. So salty. เค็มมากน้ำเค็มมากแล้วเย็นมากเย็นแบบจุ๋มเราไม่รู้สึกอะไรกันเลยแต่ตอนนี้ร้อน Why am I hot? Am I dying? ตอนนี้คือเย็นและร้อนไปพร้อมๆกันไม่รู้ทำไมถึงรู้สึกแบบนั้นมันเย็นตรงแบบหูนิ้วแต่ข้างในมันร้อนมากหนูมันร้อนเพราะวัดก้าว not sure Shock. Oh my god. Are you hot right now? Oh, it's good. I am. How are you? I was cold and I was hot and then I went into a hot shower and you shoot too. Is it nice? Yes. นั่นคืออีเวนต์รูมเมทของเราค่ะและแน่นอนหลังจากโดดเราก็ต้องฉลอง มีคนบนเรือชอบรูปที่เราวาดเยอะเราก็เลยทำอันนี้มาค่ะเป็นแบดให้กับคนต่างๆในเรือเดี๋ยวเราจะเอากรรไกรตัดออกไปให้เขาแต่ว่าเดี๋ยวเราให้ฟังก่อนแบดอันนี้ให้คนที่ polar plunge คนแรก premature polar plunge เพราะเขาตกจากเรือคายักอันนี้ให้กับเหมือนเป็นทีมสำรวจที่ให้เรายืมถุงมือก็เลยให้เป็น Glovener แล้วก็อันนี้ให้รูมเมทเราเพราะว่าเขาเป็นคนที่น่ารักมากเราดีใจมากๆที่รูมเมทเราเป็นคนนิสัยดีแล้วเราก็ appreciate ในความใจดีและการอยู่ร่วมกันของเราสองคนที่มันห้อยทีถ้อยอาศัยและมันเป็นเพื่อนกันได้ก็เลยทำ best roomie ให้แล้วก็อันนี้เป็น trouble fixer มันมีคนหนึ่งในทีมสำรวจได้เราว่า trouble maker เราเลยทำให้เขาก็นั่นแหละค่ะเดี๋ยวเราตัดแล้วเอาไปให้เขากันอยู่ที่นี่เรารู้สึกมีความสุขมากจนอยากจะแบ่งความสุขให้ทุกคนเลยแล้วเมื่อก่อนเรากลัวความหนาวมากแต่ความรู้สึกที่เรามีต่อน้ำแข็งมันเปลี่ยนไปเรารู้สึก appreciate กับความพยายามที่จะ enjoy ทุกสภาพภูมิประเทศและอากาศถ้ามีพายุหิมะก็ออกไปแช่น้ำอุ่นกันวันที่เรือโคลงหนักก็เปิดฟลอร์เต้นรำซะเลยอีกเหตุผลหนึ่งที่การเดินทางนี้มันดีก็เพราะว่าคนที่เดินทางมาคนเดียวเหมือนกับเราที่กลายมาเป็นเพื่อนกันแต่ว่าคุณดูคลิปเรารู้สึกว่าอยากมาก็อยากให้แบบศึกษาดีๆแล้วก็พอมาก็มาอย่างรักษาสภาพแวดล้อมและความพยายามของผู้คนที่พยายามมาสำรวจรีเจียนนี้จนกระทั่งเปิดมันกลายเป็นรูทท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวที่ไม่ใช่แบบนักสำรวจฮาร์ดคอร์มาได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าที่นี่มันสวยแล้วก็พิเศษมากๆในความแบบ untouched natural ของมันก็เลยอยากให้ถ้ามาเที่ยวก็รักษามันไว้มากๆให้มันคงสภาพแบบนี้ให้คนอื่นๆเห็นให้สัตว์ที่อยู่ที่นี่อยู่อย่าง peaceful ประมาณนั้นการเดินทางไปอันตาร์กติกาของเรายังไม่จบ EP หน้าเรายังมีเรื่องของสถานีวิจัยมาเล่าให้ฟังต่ออย่าลืม subscribe นะคะ